สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเชือกป่านนะครับผมหรือ Between Us นะครับ EP ที่6แล้วนะครับผมก็เหมือนเดินทางมาถึงครึ่งทางกันนะครับผม EP ที่6กันแล้วนะครับผมก็เรื่องราวตอนนี้ก็คือแบบว่าสนุกสนานมากนะครับผมน่าสนใจมากแล้วคือตอนนี้คือเรื่องราวเนี่ยกำลังแบบว่าเข้มข้นนะครับผมตัวละครเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับแบบรู้สึกแล้วว่ามีความรักนะครับผมแต่ความรักครั้งนี้จะจัดการยังไงกับความรู้สึกของตัวเองนะครับผมจะยอมรับมันไหมหรือจะเปิดรับคนที่อยู่ตรงหน้าหรือเปล่านะครับผมเราต้องรอไปดูกันนะครับผมทั้งพี่วินแล้วก็ทีมนะฮะเหมือนกับ EP นี้พี่วินจะดูสับสนนะต้องรอไปดูกันนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับผมทาง iQIYI นะครับผมแล้วก็ทาง Studio Wasabi นะครับที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมทุกคนสามารถไปติดตามชมกันได้นะครับเป็นแบบเวอร์ชันอันคัทนะครับผมแล้วก็เป็นแบบภาพเต็มๆภาพสวยๆนะครับผมบนจอเต็มๆนะครับทาง iQIYI นะครับผมโดยแอปพลิเคชัน iQIYI หรือทางเว็บไซต์นะครับผม iq.com ก็ได้นะครับผมติดตามได้2ช่องทางเลยนะครับก็รอติดตามชมกันได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับตามกฎนะครับผมก็คือถ้ามีฉากเลิฟซีนหรือฉาก NC นะครับผมก็ต้องถูกเบลอหรือถูกบังไว้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนไปติดตามดูแบบอันคัทใน iQIYI นะครับโอเคครับงั้นไปติดตามต่อนะครับผมกับ EP ที่6ครับผมเชือกป่านนะครับผมไปเลยเหมือนโดนขอเป็นแฟนเลยอะแล้วถ้าใช่มึงจะมีคำตอบหรือเปล่าล่ะแล้วเฮียล่ะถามผมจริงหรือเปล่าพี่โกรธผมอยู่หรือเปล่าและผมจะเอาเหรียญเงินมาฝากแม่ อ้าวทำไมหวังแค่เหรียญเงินอะ ก็เหรียญทองเป็นของพี่แล้วไง น้องก็จมน้ำตั้งแต่ชีวิตก่อนแหละยังไม่ขึ้นมาจากน้ำเลยถาม1 อาทิตย์น้องตัวเปื่อยแล้วแหละจมอยู่ในน้ำคือสกิลแบบชอบที่เหมือนกับว่าแบบมีความเป็นแบบกีฬาว่ายน้ำมากขึ้นกว่าแบบตอนที่เราเคยดูตอนที่เป็นได้ายแดงเดียวเลยโอ้ลูกเดี๋ยวพี่กระโดดลงมาช่วยการเดินทางที่ฉันไม่มีแม้จุดหมายรอบตัววุ่นวายจนไม่มีใครได้ยินฉันดำดิ่งอยู่ในกองของน้ำตาและไม่มีใครคนไหนที่จะดึงฉันขึ้นไปแต่แบบมุมกล้องมุมเครื่องสวยมากคงต้องหลายรอบแบบไม่ใช่รอบเดียวใจเย็นค่อยใจแบบนั้นละก่อนละนาทีที่ต้องก่อนละอย่ามาช็อตฟิลเดินหนีนะเฮียผมขอโทษว่ากูบอกไปแล้วนะว่าวันนี้ชมรมหยุดผมขอโทษเฮียมึงเข้ามาโดยไม่รับอนุญาตมึงต้องโดนทั้งทันบนทั้งลิบคุณ
มองหน้ากู มันซีเรียส ถ้ากูไม่ผ่านมาเห็นแสงไฟ ถ้ากูไม่ได้เดินเข้ามาดูกูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น บอกกูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมึงทำแบบนี้ทำไมผมก็แค่อยากซ้อมอะไรนะผมก็แค่อยากซ้อมอ่ะทำไมเฮียต้องโมโหขนาดนี้ด้วยซ้อมเฮียอะไรมึงเกือบจมน้ำตายนะเฮียมึงเกือบจมน้ำตายต่อหน้ากูมึงเข้าใจไหมมากกว่าคนทั่วไปอยากเป็นมากกว่าคนพิเศษอยากจะรู้ฉันอยู่ตรงไหนสถานะอะไรกับเธออยากใช้คำว่ารักกับเธอได้ไหมอยากพูดคำว่าคิดถึงกันเก็บไว้ใช้กับเธอคนเดียวอยากใช้คำว่ารักกับเธอทุกวันจะพูดซ้ำๆว่ารักเธอว่ารักเธอไม่รู้เป็นไป ถ้ากูมาช้ากว่านี้แค่นิดเดียว สักที อีกแค่นิดเดียวมึงอาจจะจมไปแล้วมึงรู้ไหมเฮียผมขอโทษ เป็นแค่ฉันที่คิดไปเองกับเธอ อย่าทำแบบนี้อีก เก็บไว้ใช้กับเธออยากได้ใช้กับเธอคนเดียวกับเธอทุกวัน เฮียโอ้ขอโทษเฮียโอ้ขอโทษ คำว่าคิดถึงเธอเก็บไว้ใช้กับเธอคนเดียว ใจกูจะขาด ได้ไหม จะพูดว่ารักเธอว่ารักเธอได้ไหม ถ้ามึงเป็นอะไรไปกูจะทำยังไง กูจะทำยังไงดิมถ้ามึงจมน้ำไป ถ้ากูมาช่วยมึงไม่ทัน ฉันไม่อยากต้องบังฉากนี้เลยนะ แต่เขาบอกให้บังเนาะเนิร์ฟซีนเนาะเป็นซีเนาะเป็นมินนิ่งที่ดีมากอะจูบแล้วแบบน้ำตาไหลมันคือแบบจูบใช้คำขอบคุณอะ รับปากกูว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก ผมสัญญาอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำแบบนี้อีก จูบที่มันแทนความหมายหลายๆอย่างไม่ใช่แค่คำว่าขอบคุณแต่เป็นเหมือนคำมั่นสัญญาเป็นคำขอโทษมันไม่ใช่เป็นจูบที่แบบเซ็กซ์อะไม่ใช่เป็นจูบที่มันมีความหมายมากกว่านั้นไม่อยากตัดออกเลยอะแต่เขาอาจจะมองเป็น NC อาจจะต้องตัดออก เ
เฮียกินข้าวแล้วยังครับ ยังเจ็บอยู่ไหม ไม่เจ็บแล้วครับ จริงๆก็ตึงๆนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยเจ็บแล้วครับ ไหนมึงบอกว่าคืนนี้จะไปนอนกับพามไง นี่มึงโกหกกูกี่เรื่องแล้วเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นนะเฮีย ผมจะไปนอนกับพามจริงๆ แต่พี่ดีมารับพามไปกินข้าวอ่ะ ผมก็เลย ก็เลยแอบเข้าไปในชมรม ทั้งที่กูย้ำแล้วย้ำอีก แต่มึงก็ไม่ฟัง ผมไม่เคยคิดจะโกหกเฮียเลยนะ สักครั้งเดียวผมก็ไม่เคย เฮียเป็นคนเดียวในโลก ที่ผมกล้าเล่าทุกอย่างให้ฟัง ข้ามานอนบ้านเลยเหรอ น้องกับพี่จะเห็นไหมเนี่ย เฮียลงมา มันก็ต้องมีโมเมนต์แบบนี้บ้างแหละนะ ในชีวิตจริงไม่มีเพลงขึ้นแบบนี้นะมีแต่ความเงียบ นี่เฮียพาผมมาที่ไหนเนี่ย บ้านกู ฮะ ไม่หาอะไรทั้งนั้นอะไป เฮียเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ อยู่นิ่งๆ กับแฟนเขาพิดยังบนร้อยอยู่เลย ยังไม่เคยทำแบบนี้เลย เฮียยังโกรธผมอยู่หรือเปล่า ดื้อชิบหาย ลุงนี้แน่ปล่อยจมไปก็ดี เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าพี่ชายเขาเสียชีวิตหรือยัง หรือเป็นแบบเป็นผักหรือเปล่า หรือยังมีชีวิตอยู่ กูขอโทษนะ
กูไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะ ปล่อยให้มันตายไปเลย ไม่รู้เกี่ยวกับพี่ชายหรือเปล่า เฮียรู้ปะว่าตอนอยู่ในน้ำอะมันโคตรน่ากลัวเลยนะเว้ยทั้งที่ผมเองก็รู้ วิธีจะพาตัวเองขึ้นมา แต่มันก็ทำไม่ได้ ขามันก็ขยับไม่ไป หายใจก็ไม่ออก ผมเข้าใจเลยนะว่าคนกำลังจะตายเป็นยังไงอะเหมือนกันเลย ตอนที่กูเห็นมึงจมอยู่ในน้ำ กูก็รู้สึกมันจะตาย ไม่เหมือนกัน เฮีย เลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว ไปอาบน้ำพักผ่อนไป ส่วนเสื้อผ้าหยิบเอาจากในตู้ได้เลยนะ คนนึงรู้สึกเหมือนจะตายจริงๆ คนนึงรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายไม่เหมือนกัน หันสายตาคือแบบส่งพลังมาก อ้าวคุณวิวนั่งก่อนค่ะข้าวต้มเสร็จพอดีเลย แล้วคนอื่นนะครับ อ๋อ คุณพ่อคุณแม่และคุณว่านออกไปตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ครับ แล้วอีก2 ที่นี่ของใครนะฮะ ของคุณวินกับเพื่อนค่ะ ชิวินกลับมาแล้วฮะ ค่ะ เยวินเฮียเยวินกลับมาทำไมไม่บอก อุ๊ย มี2 คนจ้ะ เฮ้ยเดี๋ยวใครมากกอ่ะ ใครมันโกก วิว เข้ามาทำไมไม่เคาะประตู นี่ใครอะเฮีย สถานะอะไรจ๊ะ เพื่อน รุ่นน้อง หรือแฟน สรุปนี่ใครอะเฮีย อ๋อ เด็กในน้องที่ชมรมอ่ะ สวัสดีครับ ผมวิว น้องเฮีย พี่ชื่ออะไรอ่ะ ครับ พี่ชื่อทีมอ่ะ พี่ทีมสวัสดีครับพี่ทีมกินข้าว กินข้าว ข้าวต้มปลา พี่ทีมกินเป็นปะที่บ้านเราทำอร่อยมากเลยนะฮะ ไอทีมมันก็กินได้ทุกอย่างนั่นแหละ
ดีจัง วันนี้มีคนกินข้าวเป็นเพื่อน ว่าแต่เราเหอะเป็นไงบ้าง เหงาอ่ะเฮียว่าเราแต่อยู่บนห้อง พ่อก็โมโหเลยตลอดเวลาก็ไม่รู้ ที่บ้านไม่สนุกเลย เฮียขอโทษนะ ไม่ค่อยได้กลับมาหาเลยอะ เอ๊ะเนี่ยผลสอบเทอมนี้ของผม นี่ไม่มีต่ำกว่า3 สักตัวเลยนะเฮีย เป็นไงเก่งปะ เก่งมาก จริงๆก็ได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีใครให้อวดเลย เสาร์อาทิตย์นี้เฮียว่างเดี๋ยวกลับไปนอนเป็นเพื่อน จริงเหรอเฮียพี่ทีมานอนได้เปล่านะพี่ทีมานอนด้วยนะห้องผมมีกันดั้มด้วยนะพี่ชอบปะกันดั้มอ่ะ ไอทีมันโตแล้ว เฮ้ย พี่นี่โคตรชอบเลยรู้ปะอยู่ที่บ้านนะมีเป็นตู้เลย แต่ตั้งแต่ย้ายมาอยู่หออ่ะไม่เอา ไม่ มา เคย ด้วย รู้ อะ มาก่อน แต่ตอนเนี้ยรีบกินได้แล้ว เดี๋ยวไปเรียนสายหรอก ไปกิน แต่วันนี้ ไปส่งผมโรงเรียนหน่อยนะเฮียนะพี่ทีมด้วยนะไปส่งผมเลยนะไปส่งผมเลยนะเย่ใจดีจัง ชุดนักศึกษาของคุณวินกับคุณทีมน่ะ ป้าซักและอบแห้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกผมทีไม่เฉยก็ได้ครับ ค่ะ ขอบคุณครับป้า ค่ะ ป้าขอตัว ครับ ค่ะ ต่อยไหมพี่ทีม ผมก็ นะสุดยอด ทีม อ้าวมาเชียร์ติดบับเบิ้ลบีด้วย ปิน เรื่องเมื่อคืนขอบคุณมากว่ะไว้เดี๋ยวกูเลี้ยงขนมทำตอบแทน ไม่ต้องเลยคราวนี้อาจารย์เขายอมให้ แต่คราวหลังไม่ได้แล้วนะเว้ยเข้ามาในชมรมโดยไม่ได้รับอนุญาตใครมันเกิดอุบัติเหตุอีกโชคดีที่มึงไปช่วยได้ทันไม่งั้นเราก็ กูด่าไปแล้ว แต่ก็ดี ที่มึงโทรบอกกูเมื่อคืน กูเลยไปลบไฟล์ทันกล้องวงจรปิดมันชัดมากเลยนะเว้ยมันโคตรอันตรายเลยอ่ะ กูไม่กล้าคิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดกูไปช่วยมันไม่ทัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วไอ้ทีมันเป็นไรอ่ะทำไมมันถึงปล่อยให้ตัวเองจมน้ำได้ขนาดนั้น มันเป็นตะคริวอ่ะ ไว้น้องมันพร้อมเมื่อไหร่ก็เล่าให้กูฟังก็ได้ ขอบคุณว่ะ ขอบคุณค
ขาวสุดในไลน์จ้ะขาวสุดในโรลนี่ขนาดกล้องมันกดแสงให้มันดูเข้มมันนะตรงเปรมก็คือยังขาวหลุดออกมาอยู่ดีที่มึงเคยบอกว่า มึงไม่เคยให้อะไรสำคัญกับชีวิตมึงกลืนน้ำลายตัวเองแล้วเหรอวะ หมายความว่าไงวะ เพื่อนจำได้ มึงถามตัวเองก่อนไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ มันจริงหรือเปล่า แล้วมึงก็ตอบตัวเองให้ได้ ว่าที่มึงรู้สึกอยู่ตอนนี้ มึงแค่ห่วงหรือมึงรักเขาไปแล้ว แต่เมื่อวาน ตอนที่กำลังเห็นมันจมลงไป ใจกูจะขาด กลัวว่ามันจะหายไปจากชีวิตกู กลัวว่ามันจะเป็นอะไรไป แล้วกูจะอยู่ไม่ได้ แบบนี้กูเป็นอะไรวะ ไอ้วิน ไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยวะ กูไม่อยากรู้สึกว่าเหมือนจะสูญเสียอะไรไปอะมันเหมือนกูไม่ดีพอ ที่จะรักษาเขาไว้อะ มึงต้องตั้งสติก่อนนะเว้ย ว่า กูกับมันเกินเลยไปหน่อยแล้ววะ ความเข้าใจผิดในความรู้สึกตัวเองเนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นมาเคยเป็นแบบนี้อะ มึงฟังกูนะ มึงใจเย็นก่อน กูไม่อยากรักใคร กูไม่อยากเริ่มรักใคร เพราะกูไม่อยากเสียใครไป แต่มันไม่ใช่การหนีปัญหาแบบนี้นะเว้ย ถ้ามึงไม่อยากเสีย มึงก็แค่รักษาไว้ ไม่ใช่ทำแบบนี้ไอ้วิน ถ้าแบบนี้ก็จะไม่รักใครเลย เฮียไม่อยู่แล้ว เอาเวลาได้ดีนะ ขอบคุณครับ พี่ดีนะครับ คือ
คือพามันรออยู่ข้างนอกครับ โอเคเข้าใจมาก เฮ้ยพวกมึงคืนนี้ฉลองกันปะเหนื่อยมาหลายวันละน่าสดว่ะไปบ้างไปบ้างไปเฮ้ยเป็นพวกมึงอ่ะกูไปแล้วนะเอ้ามึงไปเลยเอ้าเราไปไหนอ่ะที่บ่นเลย คน เหรอ มีแฟนสักคนมีความรักเพื่อนไม่ได้ทิ้ง ตามมาเหรอ ยังไม่อยู่ตอนนี้ไปอยู่กับคนที่ตัวเองชอบก่อนมาเร็วมาก ไม่คิดว่าจะมาเนี่ย ก็บีเป็นคนชวนเราเองไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ว่ายเก่งมากเลยนะ อีกนิดคงว่ายแข่งกับฉลามได้แล้วมั้ง โอ้โหเวอร์มากแล้วนี่ไปไหนต่อวะเนี่ย ไปกินข้าวกับเราไหม เดี๋ยวเราต้องไปแล้วอะ เอ้า นี่มาดูเราแข่งอย่างเดียวเลยเหรอ ทำไมอะไม่ได้หรอ ไม่ได้ ก็จริง ๆ ปินปฏิเสธก็ได้อะเราแค่ชวนเฉยๆ ไม่คิดว่าปินจะมาจริงสักหน่อย พูดงี้หมายความว่าไงอะจะบอกว่าแค่ชวนเป็นมารยาทแต่เราดันเสลอมาเองนี่หรอ เฮ้ย แบบนั้นยิ่งไปกันใหญ่เลย ก็ปิ้นอะเวลาพักผ่อนก็น้อยอะแถมคอนโดก็อยู่ไกลจากมหาลัยอีก แล้วมาถึงนี่เพื่อดูเราแล้วมันไม่คุ้มเท่าไหร่อะ ของแบบนี้มันมีคุมไม่คุมด้วยหรอ อีกอย่างเราว่ามันก็คุมนะ เนี่ยเป็นการดูแข่งว่ายน้ำครั้งแรกของเราเลย แล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าเราชอบ ชอบ เราชอบดูแข่งว่ายน้ำมากเลย เราก็ชอบเหมือนกันอะเราชอบว่ายน้ำแล้วก็ชอบที่ปิ้นมาดูเราด้วย อ่ะนี่ โอ้ยแกมแตกหมดแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ ก็กันแดดไง นี่เคยใช้มั่งปะเนี่ย บุลลี่มาก อันเนี้ยเป็นแบบสเปรย์นะ เอาไว้ฉีดก่อนลงน้ำ กูสาวอีกจะแซ สระ วแล้วว่า น้ำ เริ่ม มัน ผิ จะ วมั มี น หลัง เข้ม คา แต่คลอรีนมันก็ทำให้ผิวเสียได้นะรู้ไหม อีกอย่างยี่ห้อเนี้ยดีมากเลยนะ เพราะเราเป็นพรีเซนเตอร์อีก อุ้ยใช้เลยฉีดแบบนี้หรือเปล่า จะบ้าเลยไง บี เดี๋ยวเราต้องไปแล้วนะ ไปเจอกัน บอกว่าทากันแดดบางลูก ปิ้นขอบคุณที่มานะ ขอบคุณเหมือนกันนะที่ชวน เราไปนะ หมดก่อนจ้ะ ไม่ได้ฉีดอ่ะค่ะตัวน่ะ กูไม่อยากจะเชื่อเลย นี่กูฝันไปป่ะวะเนี่ย อะไรของมึง ก็กูไม่ชิน ตั้งแต่รู้จักกันมา มึงเข้าร้านเหล้านับครั้งได้ แต่ครั้งเนี้ยมึงเป็นคนชวนกูมาได้ซ้ำ กูว่าโลมาคลอดลูกเป็นไก่ก็ครั้งนี้เลยวะ อุ้ยอุ้ย มึงจะชวนพี่มาไม่บอกกูวะ มันอยู่แถวนี้พอดี กูเลยชวนมา 100 วันพันปีไม่เคยเห็นมึงเข้าร้านเหล้า มึงเป็นอะไรวะ
เฮียนี่ไอ้ตุลนี่ฮิว่านพี่ชายกู เคยเจอกันแล้ว จำได้ แล้วนี่มึงชวนกูออกมา มีอะไรป่าววะ กับพ่อเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิม ถามทำไม เขาให้มาสืบเรื่องกูเหรอ เปล่า กูแค่ถามปะวะ อกหักเหรอ อุ้ย พี่ถามตรงเสีย ยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย เรียกอกหักได้ที่ไหนวะ เรื่องความรัก กูไม่แน่ใจมันเรียกว่าความรักได้หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ก็ต้องลองก่อนป่าวะ แล้วถ้ากูกลัวมันจะใช่อ่ะ ถ้ากูไม่ได้อยากให้มันเป็นความรักตั้งแต่แรกอ่ะ มึงเป็นอะไร กูเหมือน เริ่มรู้สึกดีกับใครคนหนึ่ง แต่กูกลัว ไอวิน มึงใจเย็น แล้วมึงกลัวอะไร กูกลัวว่าถ้ากูรักเขา แล้วกูจะเสียเขาไปอ่ะ อะไรที่ทำให้มึงคิดแบบนั้นวะ กูรู้สึกว่า กูไม่เคยรักษาอะไรไว้ได้เลยอะแล้วกูก็กลัวว่ากูจะรักษาเขาไว้ไม่ได้ เหมือนทุกอย่างที่กูเคยเสียไปอะเราว่าตรงนี้มันไม่ค่อยเข้มพอนะทุกอย่างที่เคยเสียไปคือเราไม่เคยรู้มาก่อนเขาเสียอะไรไปบ้างอะเรารู้เขาเป็นพี่คนกลางเฉยมันเลยไม่อินไปกับคำพูดของเขาหายไปไหนของเขาวะ ดิน พี่ดินไม่เห็นต้องมารอรับผมแบบนี้ทุกวันเลย ไม่เป็นไร แค่นี้เล็กน้อย ห่วงอะ พามเร็วๆนี้เนี่ย จะมีแข่งว่ายน้ำถ้าผลคะแนนออกมาดี พี่ว่าจะชวนพวกนั้นไปนอนแพที่กาญจนบุรีด้วยกัน แพที่กาญจนบุรีเหรอครับ ผมไม่เคยไปนอนเลยอ่ะ แบบนี้สิ พี่ยิ่งอยากชวนพาไปด้วย ถ้าคะแนนออกมาดี จะได้ไปจริงๆใช่ไหมครับ ถ้าพวกนั้นไปก็น่าจะราวๆ10 คน
แพรหลังหนึ่งก็นอนได้ประมาณ5-6 คน สบายอยู่แล้วครับ แต่ว่าผมไม่ใช่คนในชมรมว่ายน้ ไปจองห้องแยกกัน2 คนปะ จะกลัวอะไรเราเป็นแฟนประธานชมรมว่ายน้ำไม่ใช่หรือไง เคลมใหญ่เคลมโต ำกีนอ่ะ ไปกินกัน ซื้อสิทธิ์แฟนประธานชมรม หมายถึงแบบไปกินข้าวใช่ไหมครับ หรือจะให้หมายถึงอย่างอื่น พี่ดีน ไปกินข้าว เป็น เล เล็ ย ง ไปครับ ฉันว่าเดี๋ยวต้องได้ตุนกันนี่แหละ พี่ว่านนั่นแหละ อ้าวไอวินไลน์มาบอกว่ามันกลับแล้วอ่ะ อ้าว ไหนบอกว่าแค่ไปเข้าห้องน้ำไงครับ สังเกตการปิด นั่น ตัว น่ะดิ ดีมาก ไปเข้าห้องน้ำแล้วหายไปเลยเนี่ย ถ้างั้นเรากลับกันเลยไหม ไม่ ผมหมายถึงว่า ไม่เคยเห็นไอวินสภาพนี้เลยเนาะพี่ นั่นน่ะดิ พอจะรู้ไหมว่ามันชอบใคร ก็พอจะเดาได้อะพี่ ก็เป็นน้องในชมรมเดียวกันกับไอวินนั่นแหละ อยากเห็นหน้ามันว่ะ อยากรู้จริงๆว่าใครทำไอวินเสียเชิงได้ขนาดนี้ ว่าแต่พี่เธอ เรื่องที่บ้านเป็นไงบ้าง เห็นไอ้วินมันชอบเล่าให้ฟังบ่อยๆอ่ะ ขอโทษที่ถามนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ปกติ ของพ่อลูกที่ไม่ถูกกัน บางที ถ้ามันมีอะไรอ่ะ ก็ระบายออกมาบ้างนะพี่ เก็บทุกอย่างไว้คนเดียวแบบเนี้ยมันไม่ไหวหรอก ผมว่าพี่ลองหาใครสักคนมาช่วยคิด มันก็อาจจะดีกว่า พี่เก็บไว้คิดคนเดียวก็ได้นะ เป็นเทคนิคการเคลมเข้าตัวเอง ขอบใจเว้ย แต่กูมีคนให้ระบายแล้ว ไอ้นั่นมันเป็นผู้รับฟังที่ดี แล้วก็ขี้เสือกด้วย แล้ว พี่ชอบคุยกับเขาเหรอ แต่มันก็แปลกๆอ่ะ กูกับเขาไม่เคยเจอกัน ไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำ แต่มันก็ดีนะ กูกล้าที่จะเล่าให้เขาฟังได้ทุกเรื่องเลย บางอย่างอ่ะ แค่อยากจะพูดออกไป ไม่ได้อยากให้ใครมารับฟัง ถ้ารู้ หรือมาช่วยแก้ไขอะ นะ แต่มีคนรับฟังก็ดีแล้ว แล้ว พี่มีความคิดที่จะอยากเจอกับเขาจริงๆบ้างไหม ไม่อ่ะ ไม่อยากเจอ ที่เป็นแบบนี้มันก็ดีมากๆอยู่แล้ว ปิวเลยอ่ะ ตุ๊บเลยอ่ะ ครับ ถ้างั้นเรากลับกันเลยไหมครับพี่ ดึกละ ได้ดิ พี่เช็คบินครับ เ
ป้าอีกคนหนึ่งนะเป็นพี่ชายแท้ ขอโทษที่รบกวนนะครับพี่ ผมน่าจะลืมหยิบคีย์การ์ดออกมาจากห้องอะไอวินก็ไม่รู้หายหัวไปไหน จะโทรให้ลงมารับ ก็โทรไม่ติดเลยอะ ไม่เป็นไร ถ้าพี่ไม่ไปส่งผมที่หอ คืนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะไปซุกหัวนอนที่ไหน งั้นมึงนอนห้องไอวินไหมล่ะ เดี๋ยวกูไปขอกุญแจห้องจากแม่บ้านให้ ไม่เป็นไรครับพี่ ผมนอนโซฟาได้ ดึกป่านนี้แล้วพี่ คุณแม่บ้านหลับหมดแล้ว นอนตรงเนี้ย ระวังตื่นขึ้นมาอีกทีรออยู่ข้างเครื่องบินแล้วกันกระยุงห่ามขึ้นไปดิ บ้านกูมันเปิดไว้ตลอด ข้างล่างยุงมันเยอะ นอนไม่ได้หรอก พี่นี่ก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะ ถ้าไม่ติดอะไร มึงนอนห้องกูไหมล่ะ ไม่ติดครับ ขึ้นน้ำมนต์เถอะดึกละ จะเปิดบ้านอ้าผียุงหามจริงนะ คือไม่คิดจะปิดกระจกกันยุงเลยเหรอ มันขึ้นไปห้องนอนได้นะยุงอะ แม่บ้านน่าจะเอาผ้าห่มไปซักหมดเลยอะ ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวก็เช้าแล้ว เดี๋ยวผมนอนกอดหมอนตรงนี้ก็ได้ครับอุ่นดี งั้นมานอนบนเตียงด้วยกันไหมล่ะ ได้ครับพี่ คือผมเกรงใจ ถ้างั้นก็ อะไรของมึงวะ เตียงพี่นุ่มเหมือนกันเนาะ เก่งใจไม่ได้นะจ๊ะด้านได้ไออดจะต้องรีบจ้ะนาทีเนี้ย เล่นเกมเหรอครับพี่ มึงนอนก่อนเลย สวยแล้ว ที่เล็กไม่เอาฮอน เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ ไอ้ทีเล็กแม่งเทกูดิ หายไปไหนก็ไม่รู้ หงุดหงิดขนาดนี้ คิดถึงเขามากเลยเหรอพี่ ก็เล่นเกมด้วยกันทุกวันอะพอไม่เจอแล้วเหมือนขาดอะไรไปอะ เขาดูสำคัญกับพี่มากเลยเนาะ ข่าวเขาถามแต่นั้นชี้นำมากให้ตัวเองมีความสุข สำคัญ ปวดตุ้มมาก ดึกแล้ว พี่ไม่ต้องรอเขาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะ พรุ่งนี้กูจะด่ามันให้ยับเลย ด่าเลยพี่ ผมชอบ อุ๊ย อะไรนะ เปล่าพี่ ฝันดีครับ เตียงนอนถ้าทำแบบเด็ดขาดนะ พูดเลย ประสบการณ์ตรง หัวโขกรัวๆ ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน อุ๊ย
เขาไม่อยู่ให้สิหรือเขาอยู่แต่เขาจะไล่กันสิเฮีย เฮีย เฮียอยู่หรือเปล่า เฮีย เฮีย หายไปไหนของเขาอะ มึงเป็นอะไร ผมไม่โอเคเฮียทำไมต้องพูดแบบนั้นกันด้วยวะ แล้วนี่มึงหายสับสนหรือยัง สรุปจะเอายังไง อยู่ที่น้องมากกว่า กูรู้สึกว่าเหมือนกูเคยรู้จักมึง เสียงมึงก็ดูคุ้น ผู้จัดการดารา โจจวดเพื่อน โอ้โหโหยกเก่งเลย โอ้โห มึงมาร้านเหล้าทั้งทีอ่ะทำไมมึงไม่กินเหล้าอ่ะ ก็มันอร่อยดีอ่ะ แถมอร่อยกว่าเหล้าขมๆที่พวกมึงแดกอีก ปกติมึงก็กินไม่ใช่ไง เป็นไร มึงผีเข้าไง เปล่าอ่ะ ก็เคยสัญญาไว้อะ สัญญาอะไรวะ น่าก็เวลากูแดกเหล้าพวกมึงแล้วกูเมาเละเทะอะเดี๋ยวเขาเป็นห่วง เขาไหนวะ ใคร เขาไหน พวกมึงแดกๆไว้เถอะรีบแดกเดี๋ยวกูพากลับบ้านดูกูเฉย อะไรวะ มาละคนเป็นห่วงอุ๊ย เฮียทำอะไรเนี่ย ให้รางวัลเด็กน่ารักไงเฮีย เพื่อนช็อก เฮียพวกมึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะมาเจอกันมึงไม่มีจะทำอะไรเนี่ย เต็มสองตา ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก กูว่าคุณรู้แล้ว เขาคือใคร มึงรีบเมาเหอะ กูเมาแล้วตอนเนี้ย เมาเลย โอเคครับผมเรื่องราวเนาะ EP นี้เนาะก็ไปเป็นคู่ๆก่อนละกันนะครับง่ายดีนะครับผมเริ่มที่คู่ของดินพามก่อนละกันนะฮะดินพามเนี่ยก็คือเขาเล่ามานิดนึงนะครับผมเล่าให้เห็นว่าความสัมพันธ์มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับเหมือนจะเป็นแฟนกันแล้วเพราะเขาเคลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นแฟนประธานชมรมว่ายน้ำตอนแรกคิดว่าสถานะไหนนะจะชวนไปเที่ยวกาญจนบุรีด้วยสถานะแฟนประธานชมรมจะชนะทุกอย่างแฟนประธานชมรมก็ต้องไปได้อยู่แล้วนะครับเป็นปกติก็เรียบร้อยกันไปแสดงว่าความรักสองคนนี้ก็น่าจะราบรื่นนะครับผมแล้วก็น่าจะมีแบบว่าในเลิฟ
ฟไลน์ของเขาหรือในเส้นเรื่องของเขาน่าจะโอเคกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมก็อันนั้นคือเรื่องของดีนพามนะครับผมอีกคู่หนึ่งคือเรื่องของ Bubble B นะครับผมกับ Prince นะครับตัว B กับ Prince เนี่ยก็คือว่าเหมือน Prince จะเริ่มชอบ B แล้วแหละมีความรู้สึกดีๆให้นะครับผมก็มาเชียร์นะครับผมตอนที่แบบว่ามาแข่งกีฬาเนาะส่วนB นี่ดูออกเลยนะครับว่าชอบ Prince มากๆแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อแต่เพิ่มจะเข้าหาตัว Prince ให้ได้มากที่สุดแหละแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่ตัว Prince มาอยู่ใกล้ๆนะครับผมทีนี้พอมีการมาคุยกันนิดหน่อยๆนะฮะตอนที่แข่งเสร็จแล้วอะไรเงี้ยPrince ก็พูดเหมือนกับว่าฉันแบบเต็มใจมานะเนี่ยฉันอุตส่าห์แบบตั้งใจมาแต่ก็มีงานต่อนะแต่เหมือนกับว่าตัวของบีเขาก็รู้สึกเสียดายเวลาแหละที่แบบโหถอมาถึงตรงนี้เนาะแต่สุดท้ายไม่ได้ไปทำอะไรกันต่อคือมันไม่ได้ไปกินข้าวต่อไม่ได้ไปนู่นนี่นั่นกันต่ออะไรเงี้ยได้แค่มาดูกีฬาก็รู้สึกเสียดายเวลาหนึ่งเสียดายเวลา2คือเกรงใจด้วยเกรงใจที่เหมือนกับ Prince ต้องยอมเสียเวลามาดูเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกมันไม่คุ้มค่าก็เลยพูดถึงเรื่องการคุ้มค่าไม่คุ้มค่าของเวลาของแต่ละคนซึ่งสำหรับเราส่วนตรงนี้มันมีอะไรที่มันเล็กๆน้อยแต่มันดูดีมากๆตรงที่ว่าจริงๆความคุ้มค่าของกันและของแต่ละคนเนี่ยมันตัดสินกันไม่ได้ด้วยไม้บรรทัดของคนอื่นเนาะบางทีเรามองว่าสิ่งนี้ไม่คุ้มค่าแต่กับอีกคนหนึ่งเขาอาจจะมองว่าสิ่งนี้คุ้มค่าก็ได้เพราะฉะนั้นมันไม่ได้วัดกันด้วยสิ่งนั้นแต่มันวัดด้วยความรู้สึกมากกว่าว่าจริงๆเราเขาอยากทำอะไรให้ณเวลานี้ฉันอยากจะทำอะไรให้เธอฉันอยากจะมาหาเธอเพราะอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าPrinceเขาอยากจะมาทำให้เขาอยากจะมาหามันแค่เนี่ยให้ไกลแค่ไหนฉันก็มาหาได้อันนี้นึกถึงแบบว่าเวลาเป็นแฟนกันสมมติว่าให้บ้านอยู่แบบพระราม 3นะฮะให้ไปรับแฟนอยู่แบบว่ารังสิตไปกลับทุกวันก็ทำได้ถ้าใจรักกันเนาะมันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันเป็นยังไงมันจะคนอื่นมองจะสูงโหมันคนทุ่มเทขนาดนี้มันดูแบบว่าเวอร์ขนาดนี้มันต้องคุ้มมันคุ้มค่าหรือเปล่าการที่ต้องเสียเวลาแบบนั้นแต่สำหรับบางคนอาจจะคุ้มค่าก็ได้สำหรับความรู้สึกของเขาซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตรงนี้การที่ Prince มันยอมอะไรแบบนี้มากขึ้นก็แสดงว่าความรู้สึกของ Prince ก็ต้องมีให้บีมากขึ้นเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็มีความเป็นห่วงเนาะเอากันแดดมาให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการพูดคุยกันนิดนึงว่าตกลงรู้สึกดีต่อกันหรือเปล่าแต่พอบีเขายืนหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ยแบบว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยที่แน่ๆคือ Prince ก็มีความเขินนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คู่นี้ก็น่าจะให้รอลุ้นกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อแต่ EP หน้าเนี่ยมีผู้จัดการมาหาด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้น่ากลัวมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเหมือนกับสมัยโดดงานมาหรือเปล่าแล้วก็มามัวแต่ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเห็นเหมือนกับเรื่องมีเหมือนกับสาวน้อยตกน้ำไหมแต่เป็นผู้ชายตกน้ำใช่ไหมก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับใน EP ต่อไปโอเคอีกคนนึงนะครับผมตุลนะครับผมกับว่านนะครับผมว่านกับตุลเขาเจอกันมาก่อนนะครับ EP ก่อนหน้านี้เนาะเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่ารู้จักกันแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตุลคือ T-Rex นะครับผมก็ตอนนี้เหมือนกับตุลก็เวลามาเจอกับว่านเนาะในผับเนาะตอนที่เหมือนกับว่ามาปลอบใจน้องชายเขาเนี่ยพูดคุยกัน2คนเนี่ยตุลเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองคือ T-Rex แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเหมือนกับว่าคิดถึง T-Rex เนาะเพราะพี่ว่าเขาพอจะพูดถึง T-Rex บ่อยๆว่ามันมีคนนึงที่เขารู้สึกว่าสบายใจที่อยู่ด้วยระบายอะไรก็ได้เพราะเราไม่รู้เขาคือใครอะไรเงี้ยแต่ตุลเนี่ยพยายามจะชี้นำมากในคำถามแต่ละข้อเหมือนกับว่าพยายามจะชี้นำให้ตัวเองมีความสุขเขาเรียกว่าการชี้นำให้ตัวเองมีความสุขนะฮะหมายถึงเวลาเราแอบชอบใครขึ้นมาหรือเราหลงรักใครเราชอบถามคำถามที่พาให้เรามีความสุขซึ่งอะไรคือสิ่งที่ตุลทำนะครับคือถามคำถามแต่ดันชี้นำมากว่าพี่ชอบเขาหรือเปล่าหรือพี่ห่วงเขาหรือเปล่านะพี่รู้สึกดีไหมคือถ้าพี่จะขาดเขาไปอะไรแบบนี้พี่จะรู้สึกแย่หรือเปล่าคือถามไปแบบนั้นเพื่อจะชี้นำให้ตัวเองมีความสุขตัวก็ยิ้มมีความสุขเองนะฮะระวังตุ๊บนะครับแบบนี้กลัวมากว่าจะตุ๊บนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเขารู้ความจริงขึ้นมาอาจจะตุ๊บก็ได้แล้วเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราก็ได้นะครับผมเพราะว่ามัวแต่คำถามที่รู้สึกว่าให้ตัวเองมีความสุขแต่สุดท้ายคือลืมไปว่าจริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่านะครับผมแล้วที่ทำแบบนั้นคือมันเหมือนกับยังแบบรู้นะว่าเราคือใครแต่ยังไม่ได้บอกเขาจะโกรธหรือเปล่าตอนนี้เขารู้ความจริงขึ้นมาว่าแกรู้อยู่แล้วว่าเป็นอย่างนี้แต่มันแกยังมาหลอกฉันอีกอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงที่แน่ตอนเนี้ยตุลเนี่ยเหมือนหลงรักพี่ว่าไปแล้วแหละแต่ไม่รู้พี่ว่าเนี่ยหลงรักตุลหรือยังแต่พี่ว่าเขารู้สึกว่าขาดตุลไม่ได้การที่แบบว่าขาดตุลไม่ได้หมายความว่าพอเล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพอไม่มีเขาเลยคิดถึงแต่มันยังไม่ใช่ความรักนะแต่ตุลมันรู้สึกดีด้วยแหละอันนี้มันอาจจะตุบได้นะครับต้องรอดูว่าพี่ว่าจะรู้สึกยังไงกับตุลเช่นกันก็ต้องรอดูใน EP ต่อไปโอเคทีนี้คู่เล็กๆจบหมดแล้วนะครับผมมาคู่หลักของเราก็คือวินกับทีมเนี่ยตั้งแต่เปิดมานะครับผมก็เป็นทีมเนาะที่เหมือนกับว่าตกน้ำนะครับผมแล้วก็เป็นตะคริวแล้วก็เกือบจะจมน้ำนะครับซึ่งทำผิดกฎของมหาลัยด้วยกฎของชมรมด้วยนะฮะดีนะครับผมว่าวินเนี่ยก็คือเขาไปช่วยทันนะครับผมแล้วตัววินก็มีการโทรไปบอกเหมือนกับว่า
ทางดีนให้ช่วยแบบว่าจัดการให้นิดนึงดีก็ดีนะครับไปลบคลิปทันไม่งั้นอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาได้สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าพอวินช่วยขึ้นมาก็คือเป็นปากเสียงมีปากเสียงกันเพราะว่าวินไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผมเกือบจะต่อยหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบคว้าน้องมาก่อนเพราะความรู้สึกคือมันเป็นห่วงมากคือเขาไม่อยากจะเขากลัวการสูญเสียเขากลัวว่าจะเสียน้องไปซึ่งเป็นเราก็เป็นห่วงนะเข้าใจตัววินเลยว่าสถานการณ์แบบนั้นน่ะแล้วน้องทำแบบเนี้ยแล้วน้องไม่ดูแลตัวเองแบบนี้เป็นเราก็โกรธนะฮะนึกถึงเวลาแฟนเราแล้วแบบแฟนเราไม่ดูแลตัวเองอ่ะหรือแฟนเราทำอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบฉันคิดแล้วว่าจะเป็นแบบเนี้ยฉันห้ามแล้วเธอก็ยังทำเธอก็รู้ว่ามันไม่ดีแต่เธอยังทำอะไรเงี้ยเราก็โกรธนะแต่สุดท้ายมันแบบความโกรธมันก็คงทำได้แค่แบบว่าทุบอะอยากจะทุบแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้นอกจากดึงเขามากอดเพราะเราเป็นห่วงเขาเพราะเรากลัวเขาจะเป็นอะไรเราก็เลยโกรธเขามันคือความโกรธเพราะความเป็นห่วงนะฮะซึ่งตรงนี้มันทำให้ตัวละครอย่างตัวทีมมันรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เฮียวินไม่ได้เหมือนกับที่เขาคิดว่าเขาไม่ใช่เป็นคนที่แค่มาปลอบใจเราไม่ได้อยู่ให้เราแล้วสบายใจแต่เขาเป็นห่วงเราเขาอยู่ในช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์หรือช่วงเวลาที่เรากำลังไม่โอเคหรือเหมือนกับเป็นคนที่คอยปกป้องหรือโปรเทคเราความรู้สึกของวินตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าย้อนกลับไปนะปมของวินมันเกิดจากการที่เขาทำพี่คนหนึ่งตายถูกไหมหรือพี่คนหนึ่งอาจจะเสียชีวิตตอนนี้จะตายนะตอนนี้เหมือนกับดูสิ่งที่ภาพมันรีคอลกลับไปมันเหมือนกับว่าเป็นพี่ข้างบ้านหรือลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเสียชีวิตนะฮะงั้นที่เราฟังอาทิตย์ก่อนที่เขาโทรศัพท์หาน่าจะเหมือนมาหาพี่เขาบ้านนี่ไม่แน่ใจว่าหาพี่เขาแบบไหนนะฮะอาจจะเป็นพี่ที่เป็นผักหรือเปล่าหรือเป็นพี่เจ้าชายนิทราหรือเปล่าเนี่ยเราไม่แน่ใจแต่คิดว่าพี่เขาอาจจะแบบไม่อยู่ไม่ตายก็เป็นเจ้าชายนิทราแหละตอนเนี้ยทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวินเขาแค่รู้สึกว่าวันนั้นน่ะเขาเป็นตะคริวแล้วความสัมพันธ์ในอดีตตอนนั้นแล้วเขาก็รู้สึกเขาปกป้องพี่เขาไม่ได้แล้ววันนี้ทุกอย่างเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดกับตัวเขามันทำให้เขาโทษตัวเองว่าทำไมเขาไม่เชื่อพี่ทำไมเขาไม่เชื่อวันนั้นเหตุการณ์นั้นว่ากลับมาถูกปะมันเป็นทั้งความรู้สึกผิดความรู้สึกที่เขาปกป้องไม่ได้เป็นทั้งความรู้สึกที่เหมือนกับว่าทำไมเขาผิดที่ไม่ยอมฟังพี่เขาทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีแบบนั้นเหตุการณ์ที่มันพอเขาเกิดแบบว่าตะคริวขึ้นมาในวันนี้มันเลยรีคอร์ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเคยเกิดขึ้นตอนนั้นเพราะฉะนั้นวินเข้ามาช่วยเขาในตอนนี้มันเลยสำคัญมากๆเพราะมันคือจุดที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเคยทำพลาดไปอ่ะเขาเคยรู้สึกไม่ดีกับคนคนหนึ่งไปเขาเคยทำไม่ดีกับคนคนหนึ่งไปแต่วันเนี้ยเขากำลังจะทำสิ่งนั้นอีกแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วโชคดีมากๆที่วันนี้มันมีคนคนหนึ่งเข้ามาปกป้องเขาไว้แล้วมันปกป้องเขาได้อะแล้วคนคนนั้นไม่ได้ตายไปกับเขาหรือไม่ได้ตายไปเหมือนกับที่เขาเคยทำให้กับพี่คนนั้นน่ะความรู้สึกคือมันคงจะแบบมันรู้สึกผิดมันรู้สึกขอโทษมันรู้สึกดีกับคนคนหนึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มันรวมๆแล้วมันเกิดขึ้นพร้อมกันจนเขาแบบรู้สึกแบบน้ำตามันถึงไหลออกมาด้วยความที่รู้สึกผิดด้วยรู้สึกขอบคุณด้วยรู้สึกแบบไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยรู้สึกแย่กับตัวเองด้วยมันเป็นหลายๆความรู้สึกปนกันอยู่ซึ่งต้องชมมากๆว่าน้องเปรมกับน้องบุญเนี่ยเล่นฉากนี้ได้ดีมากๆนะครับอันนี้เป็นเบสซีนหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าน้องๆแสดงพลังของการแสดงออกมาได้ดีมากๆรู้สึกว่าอารมณ์ของตัวของบุญเล่นไปคือสุดมากครับผมเช่นกันคือเปรมก็คือแบบมันเหมือนเป็นคนที่สับสนน่ะสายตาคือว่างเปล่าสายตาคือสับสนสายตาคือมันมีอะไรอยู่ในนั้นแล้วมันไม่ใช่น้ำที่มันหยดออกมามันหน้าเปียกๆก็จริงแต่มันมีน้ำตาที่หยดลงมาด้วยขณะเดียวกันคือบุญก็คือเล่นดีมากจนที่เหมือนกับแบบต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้เก็บเอาไว้ว่ามันไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอะไรตอนนี้แต่รู้สึกโกรธมันรู้สึกที่แบบทำไมเธอต้องทำให้ฉันเป็นห่วงขนาดนี้ซึ่งมันก็ตามันแบบมันก่ำแล้วมันแบบมันสั่นมาสำหรับเรารู้สึกว่าหูแบบน้องเล่นฉากนี้กันเก่งมากๆนะครับผมแล้วพอมาทำรู้สึกว่าเราก็อินกับความรู้สึกนั้นด้วยแล้วพอมันไปถึงซีนที่เขาต้องจูบกันคือหมายความว่าตัววินวิ่งเข้าไปวินเฉยๆถูกไหมแล้วตัวทีมเข้าไปจูบวินจังหวะนั้นนะความรู้สึกคือมันเหมือนกับแบบเป็นการจูบที่มันไม่ใช่มันแบบไม่ใช่เลิฟซีนมันไม่ใช่เซ็กซี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องความใคร่แต่เป็นเรื่องของความจูบเพื่อขอบคุณจูบเพื่อขอโทษจูบที่มันมีความหมายอะไรหลายอย่างแล้วมันเป็นการคลายความสับสนในหัวของตัวทีมแล้วก็เป็นการจูบมันเกิดขึ้นมาความรู้สึกคือมันเป็นจูบที่ดีมากๆแล้วรวมกับการแสดงของน้องเลยกลายเป็นซีนที่แบบดีมากๆซีนหนึ่งเลยนะฮะแต่คิดว่าการจูบฉากนั้นอาจจะต้องแบบเบลอออกไปนะครับผมก็เลยต้องมาพูดกันในตอนนี้ว่ามันเป็นฉากที่ดีมากจริงๆแล้วตอนจูบนั้นจูบทั้งน้ำตาด้วยความรู้สึกคือแบบเจ๋งมากๆทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยวินก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบไม่โอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วตรงที่ว่าทำไมใจฉันเป็นแบบนี้ทำไมฉันต้องเป็นห่วงเขาขนาดนี้ทำไมฉันเป็นห่วงเขาหนักขนาดนี้จนดีนก็จับสังเกตได้ดีนก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยที่เธอเคยบอกว่าเธอการที่เธอจะไม่ให้ความสำคัญกับใครมากกว่าตัวของเธอเอง
แต่วันนี้เธอกลืนน้ำลายตัวเองแล้วนะเธอให้ความสำคัญกับคนคนหนึ่งมากแล้วเป็นคนสำคัญขณะที่เธอรู้สึกว่าจะเสียมันไปไม่ได้เธอจะขาดมันไม่ได้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยพอวินกลับมาคิดกับตัวเองอ่ะมันกลายเป็นว่าวินรู้สึกกลัวที่จะรู้สึกว่าเขากลัวการสูญเสียเขากลัวว่าสิ่งที่เขาดูแลรักษาจะรักษาไว้ไม่ได้สิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักจะรักษาไว้ไม่ได้แล้วเขาต้องสูญเสียมันอีกเขารู้สึกว่าเขาเลยเดินออกมาจากตรงนั้นดีกว่าด้วยความสับสนนะครับผมเดินออกมาตรงนี้อาจจะมาจากที่ปมของเขาที่เขาบอกว่าเป็นลูกคนกลางนะครับผมเพราะว่าเขาสุดไม่เคยมีอะไรเป็นของเขาเลยไม่ว่าเขาจะรักสิ่งไหนเขาต้องสูญเสียสิ่งนั้นไม่ว่าเขาจะรักอะไรก็ตามที่อยู่กับเขาสุดท้ายเขาต้องเสียให้น้องเขาหรือต้องเสียให้กับใครก็ตามเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขาต้องสูญเสียเขากลัวการสูญเสียเขาเกลียดการสูญเสียนั่นคือความรู้สึกของตัววินแล้วมันก็เป็นปมของเขาแล้วเขาก็ไม่กล้าก้าวข้ามผ่านความรู้สึกตรงนั้นออกมาได้นะครับมันเหมือนคอมฟอร์ตโซนของเขาไปแล้วอ่ะมันเหมือนกับโอเคฉันไม่รักดีกว่าถ้าฉันไม่เริ่มรักดีกว่าเพราะถ้าเริ่มรักแล้วฉันจะสูญเสียได้ฉันกลัวการสูญเสียฉันไม่เริ่มรักดีกว่ามันเลยเหมือนกับเขากำลังมันตีกรอบให้ตัวเองเนาะแล้วก็ปิดตัวเองเอาไว้ปิดความรู้สึกเอาไว้ปิดกั้นอารมณ์ของตัวเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บเมื่อต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปซึ่งเหมือนกับที่ดีนพูดคือมันไม่ใช่หนทางของการแก้ปัญหาเวลาคนเรามันเป็นอะไรแบบนี้ขึ้นมาเรารู้สึกว่าคือคอมฟอร์ตโซนของคนเนาะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือไม่ต้องเรื่องความรักก็ได้แล้วว่าทุกๆคนจะมีคอมฟอร์ตโซนของตัวเองอยู่แล้วอะแล้วตัวเองก็จะไม่กล้าก้าวข้ามผ่านคอมฟอร์ตโซนของตัวเองออกมาเพราะรู้สึกว่าตรงนี้มันสบายอยู่แล้วมันโอเคอยู่แล้วแต่เพิ่นว่าคอมฟอร์ตโซนเนี่ยมันคือความรู้สึกของความรักที่มีต่อใครบางคนและมันเป็นเรื่องของคนสองคนการที่เราปิดกั้นความรู้สึกของเราเองไว้อาจทำให้คนนึงเสียใจก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือมันอาจทำให้เราเนี่ยไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาหรือไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะรู้จักคำว่ารักก็ได้แล้วก็ไม่รู้จักเรียนรู้ที่จะสูญเสียและจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเพราะว่าเวลาคนเราอะทุกๆคนมันมีเรื่องของการสูญเสียอยู่แล้วเขาเป็นปกติถูกไหมฮะในชีวิตของคนเราแต่ถ้าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราสูญเสียสิ่งใดไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะสูญเสียมันสิ่งนั้นไปเราเลยป้องกันไม่ให้เรามีสิ่งนั้นหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อไม่ให้สูญเสียสำหรับเรารู้สึกว่านี้ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาเพราะว่าคนเราเกิดมาทุกคนต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะครับเป็นปกตินะครับผมไม่ได้จะจากกันแบบไหนก็ตามจะจากเป็นจากตายเราต้องจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะสูญเสียใจเรียนรู้ที่จะทำใจเรียนรู้ที่จะเข้าใจกับการสูญเสียตรงนั้นอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนควรต้องเรียนรู้นะฮะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายว่าพอเขาขาดความรู้สึกตรงนี้ไปอ่ะอนาคตเขาอาจจะต้องเจอแบบนี้อีกเรื่อยๆสุดท้ายเขาจะปิดกั้นความรู้สึกตัวเองเรื่อยๆแบบนี้เหมือนกันสุดท้ายเขาอาจจะไม่รู้จักความสุขสักทีหนึ่งเพราะอะไรไหมเพราะว่าที่ความสุขอ่ะมันต้องมาเพราะความทุกข์เป็นของคู่กันเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุขไปพร้อมๆกับความทุกข์เป็นเราต้องรู้จักการที่จะบริหารความสุขกับความทุกข์ให้มันบาลานซ์กันนะฮะและต้องรู้จักที่จะจัดการกับความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเขาต้องรู้จักเรียนรู้ในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเขาต้องเปิดใจเพื่อจะรับสิ่งนั้นแต่ตอนนี้เขายังปิดกั้นความรู้สึกนั้นอยู่เขายังไม่กล้าเปิดใจเพื่อจะรับความรู้สึกนั้นออกมามันก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยวิ่งหนีพอมันวิ่งหนีความรู้สึกตัวเองเนี่ยอีกคนนึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยวิ่งตามแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบวิ่งตามถึงหน้าห้องอ่ะมานั่งกอดหมอนรอคิดว่าเฮียจะอยู่นะครับสุดท้ายเฮียก็ไม่อยู่มันเลยความรู้สึกที่เหมือนกับว่าตอนเนี้ยถ้าถามนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะถ้าสมมติว่าเฮียวินเข้าใจตัวเองได้แล้วอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปคือสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นคือทีมอ่ะเข้าใจความรู้สึกตัวเองหรือยังตอนนี้ทีมวิ่งเข้าหาเฮียวินอ่ะในแบบที่เหมือนกับว่าคิดว่าเฮียปกป้องเราได้คิดว่าเฮียเป็นเซฟโซนไม่ต่างกันนะครับผมเฮียวินไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ตโซนทีมก็มองวินไปแค่เซฟโซนเหมือนกันแต่เขายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเป็นตอนนี้มันคือความรู้สึกดีกับพี่วินเป็นความรักหรือเปล่าเพราะเขาคิดว่าแค่พี่วินเป็นเซฟโซนของเขาพี่วินเป็นของตายของเขาพี่วินเป็นของที่เขาจะวิ่งไปหาได้ตลอดเวลา ซึ่งมันไม่ถูกต้องนั่นแหละเขาต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองก่อนว่าเขาต้องเข้าใจความรู้สึกตัวเองก่อนว่าณวันนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อพี่วินเป็นความรักหรือเป็นอะไรไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะกลับไปหาพี่วินได้หรอกเพราะถ้าเขาคิดว่าสิ่งนี้เป็นแค่ของตายพี่วินก็รู้สึกว่างั้นเธออย่ามาเล่นกับใจฉันเธออย่ามายุ่งกับคอมฟอร์ตโซนของฉันแต่ถ้าเธอคิดว่านี่คือความรักเธอรักพี่เธออยากจะเข้าหาพี่คิดว่าพี่วินยอมเปิดใจก็ได้ที่จะยอมก้าวข้ามผ่านกำแพงบางอย่างออกมาเพื่อมาหาเธอเราจะได้รักกันได้แต่ถ้าสมมติพี่วินเขาเกิดไม่มั่นใจในความรู้สึกแบบนี้ไม่มั่นใจในสิ่งที่ทีมกำลังทำอยู่เขาก็ไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่านกำแพงมาหาทีมหรอกนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะใน EP ต่อไปแล้วคือว่าตรงเนี้ยคือความรู้สึกที่โอเคที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวละครและควรจะเป็นสำหรับเรานะมันคงต้องมันเป็นการวิ่งเข้าหากันของสองตัวละครเนี่ยมันเหมือนกับเริ่มต้นด้วยความที่มีเซ็กส์กัน
แต่ไอ้เซ็กซ์นั้นน่ะมันไม่ใช่เป็นความรู้สึกที่มันมีต่อใจต่อกันและกันนะความรู้สึกของกันต่อกันและกันมันคือสิ่งนี้แหละมันคือที่มันจะเป็น is it real หรือเปล่านี่คือความจริงของชีวิตนะฮะนั่นคือการที่คุณต้องยอมรับความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณรักเขาแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วรักคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วตอนนี้ตัวละคร2ตัวยังรู้สึกว่ากำลังเข้าใจความรู้สึกตัวเองอยู่พยายามทำความเข้าใจอยู่ว่าความที่รู้สึกตอนนี้มันเป็นความรักหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปโอเคทีนี้ติดนิดนึงเมื่อกี้พูดไปแล้วในตอนดูนะฮะคิดว่ามันขาดไปนิดนึงตรงที่ว่าเขาเล่าความองค์ประกอบของตัววินได้ไม่โอเคพอตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วว่าการที่วินเขาบอกเขาสูญเสียทุกสิ่งไปแล้วเขาไม่กล้าจะมีอะไรอีกแล้วตอนนี้เขาพูดกับพี่ชายเขาเราไม่แน่ใจว่าไอ้ประโยคนั้นมันดูเป็นโค้ดที่สวยงามมากเลยว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียอะไรอีกแล้วพอเขาสูญเสียมากพอแล้วเราเลยไม่แน่ใจว่าไอ้การสูญเสียของเขามันยิ่งใหญ่แค่ไหนอะไรที่เขาเคยสูญเสียเราไม่รู้มันแบบไว้แค่คำเล่าแต่เราเลยทำให้เราไม่อินกับฉากตรงนั้นแม้ว่าบุญจะได้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะฉากนั้นแต่เราไม่ทัชในสารที่เขาต้องสื่อมาหาคนดูอย่างเราว่าเธอสูญเสียอะไรอะไรคือสิ่งสำคัญขนาดนั้นที่เธอเคยสูญเสียไปแล้วเธอไม่กล้าที่จะสูญเสียมันอีกแล้วมันต้องเป็นเรื่องที่มันเจ็บมากมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าฉันกลัวมากๆฉันไม่อยากจะมีความรักอีกแล้วมันต้องเหมือนกับเป็นเรื่องของความรักครั้งเก่าหรือเป็นอะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันมีพลังมากๆที่จะพอให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ครั้งนึงที่ฉันเคยเกิดขึ้นแล้วฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วอันนั้นคืออะไรพอมันไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยแล้วตัวของวินพูดออกมาแบบนั้นเลยมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้อินกับคำพูดของวินว่าตกลงนี่วินเป็นแบบสูญเสียจริงเหรอวะหรือจริงๆแค่วินแค่กลัวที่จะมีความรักเฉยๆมันเลยทำให้สับสนในเจตนาของตัววินไปนิดหนึ่งหรือความรู้สึกที่แท้จริงของตัววินไปนิดหนึ่งโอเคก็อาจจะเป็นครูสนะครับผมที่ทางผู้กำกับวางไว้ก็ได้ว่าให้ลองคิดดูสิว่าถ้าวินพูดแบบนี้เป็นยังไงหรือตัวละครในพูดอย่างนี้เป็นยังไงอาจจะให้เก็บไปรวบรวมแล้วก็เอาไปปฏิปต่อเรื่องใน EP ต่อไปก็ได้ใครจะไปรู้ก็รอดูแล้วกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมกับเชือกป่านนะครับผม EP ที่ 7 วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย